การบำเพ็ญสมณธรรมแบบถวายชีวาหน้า103พอถึงช่วงเข้าพรรษานับเป็นพรรษาที่2ที่หลวงพ่อสายทองได้อุปสมบทและจำพรรษาณวัดถ้ำมโหฬารพอเข้าวันที่5นับตั้งแต่เข้าพรรษาก่อนหน้านั้นได้อดอาหารมานานนับ10วันแล้วออกมาฉันอาหารได้เพียง8วันหลวงพ่อสายทองเนี่ยได้หยั่งจิตลงบอกตนเองนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปผูกขาข้าพเจ้าจะอดอาหารเป็นเวลา45วันหากจะตายก็ขอบูชาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หลวงพ่อสายทองจึงได้เร่งบำเพ็ญภาวนาทั้งกลางวันและทั้งกลางคืนด้วยใจแม้จะนั่งภาวนาตลอดทั้งวันก็สามารถปฏิบัติได้เพราะเวทนาที่เคยเป็นมานั้นจิตรู้วิธีการแยกกันออกได้ชัดเจนจะนั่งนานเพียงใดเวทนาเกิดขึ้นก็ดับไปเพราะจิตไม่ได้ยึดถือเหมือนดังเช่นอดีตที่ผ่านมารู้แล้วก็ปล่อยวางอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นทดสอบให้จิตยึดมั่นถือมั่นเหมือนในอดีตมันก็ไม่ยอมยึดมั่นถือมั่นบังคับให้ยึดมั่นมันก็ไม่ยอมเปรียบเหมือนนักมวยมันรู้วิธีเอาชนะคู่ต่อสู้จะเกิดอะไรขึ้นเวทนาแรงกล้าเพียงใดก็สามารถปล่อยวางอุปาทานขันธ์5ลงได้อย่างราบคาบสิ่งใดที่เป็นรูปธรรมนามธรรมหลวงพ่อสายทองเข้าใจและเคยเอาชนะมาก่อนหน้านี้แล้วกำลังใจก็ดีขึ้นหลังจากนั้นเวทนาใดๆที่จะมาบังคับบัญชาให้มีอำนาจเหนือจิตใจต่อไปก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ง่ายๆอีกต่อไปจิตจึงมีเพียงมุ่งทำลายกิเลสที่ละเอียดในจิตกิเลสยิ่งละเอียดเท่าใดความเพียรอุบายธรรมนั้นต้องยิ่งอาศัยปัญญาที่ละเอียดและหนักหน่วงมากกว่าจึงจะสามารถมีชัยเหนือกิเลสได้ความเพียรเดินจงกรมนั่งภาวนานั้นสำหรับหลวงพ่อสายทองแล้วถือว่ายังไม่ถึงใจความดุเด็ดเผ็ดร้อนยังไม่หนักหน่วงท่านจึงได้ตั้งสัจจะในพรรษาหลวงพ่อสายทองถามจิตตนเองเราจะอดอาหารติดต่อกันให้ได้45วันเพื่อชำระกิเลสที่ละเอียดในจิตให้เบาบางลงการอดอาหารครั้งนี้45วันเราจะอดทนไหวหรือไม่อดอาหารคราวนี้1เดือนกับ15วันแล้วถ้าหากเราล้มป่วยลงล่ะจะทำอย่างไรจะหายูกยามารักษาไหมจิตที่มุ่งมั่นตอบให้รู้ไม่ถ้าหากมันจะตายก็ให้มันตายไปเลยปฏิบัติเพื่อบูชาคุณพระพุทธเจ้าไปเลยเมื่อตกลงใจกับใจตนเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นหลวงพ่อสายทองจำต้องเดินสู่สมรภูมิการบำเพ็ญธรรมที่หนักหน่วงยิ่งขึ้นหลวงพ่อสายทองจึงมุ่งมั่นอยู่กับการเดินจงกรมโดยไม่หยุดพักจำวัดนอนในเวลากลางวันตกตอนหัวค่ำทำกิจวัตรของสงฆ์แล้วเดินจงกรมต่อทั้งคืนเดินจงกรมสำรวมกายดูจิตในกายตนส่งจิตดูเพียงกายตนเองระวังจิตด้วยสติไม่ให้ส่งออกนอกกายอยู่อย่างนั้นจนถึงเวลา24ต่อ0 น.จึงจะออกจากทางเดินจงกรมกลับไปนั่งภาวนาสังเกตดูในร่างกายดูจิตใจก็เรียกว่าดูธรรมที่จะมีปฏิกิริยาแบบไหนแสดงขึ้นมาในร่างกายก็รู้อยู่ทุกระยะมีสติกำหนดจดจ่อดูอยู่ในเรื่องของตัวเองไม่ส่งไปทางอื่นเรื่องอารมณ์ทางนอกพักไว้ไม่นำมาเกี่ยวมารู้อยู่ในตัวของตนเองเพื่อรวบรวมพลังของใจให้เป็นก้อนใหญ่จนกว่าจิตจะมีความสงบคือสงบจากอารมณ์ภายนอกมาสังเกตดูอยู่ในปฏิกิริยาซึ่งแสดงออกทางกายวาจาและจิตใจมารู้อยู่ในส่วนภายในอันนี้จึงจะเรียกว่าเป็นผู้ตั้งสติไว้สติคือความระลึกรู้ก็เป็นธรรมะชนิดหนึ่งเป็นคู่ของใจประเภทรู้เหมือนกันแต่ใจมันรู้ไปข้างหน้ามันไม่รู้ถอยหลังถ้าไม่มีกำหนดจดจ่อไว้อุปมาเหมือนกับเรือนะฮะเรือไม่มีคนพายก็ไปตามเรื่องของมันแต่ก็ไปได้เหมือนกันควางลำไปตามเรื่องเรือใหญ่ก็มีหางเสือถ้าหางเสือไม่ทำงานมันก็ไปตามเรื่องควางหน้าควางหลังไปลักษณะมีสติคือหางเสือทำงานไม้พายก็ทำงานตามหน้าที่ทำให้เรือไปตามเป้าหมายที่เราต้องการนี่ฉันใดการตั้งสติกำหนดกับจิตก็คล้ายๆทำนองเดียวกันฉันนั้นการบำเพ็ญของหลวงพ่อสายทองดูเด็ดเผ็ดร้อนยิ่งขึ้นเร่งบำเพ็ญภาวนาด้วยการอดนอนผ่อนอาหารส่วนน้ำปลานะที่พอจะหาได้ก็มีเพียงน้ำเปล่าและน้ำต้มสมุนไพรส่วนน้ำตาลกาแฟน้ำดื่มอื่นใดนั้นไม่ต้องไปถามถึงเพราะไม่มีให้ฉันอยู่แล้วเพื่อประทังความกระหายบางวันกลางวันถึงเวลาฉันน้ำปลานะก็ไม่ออกไปฉันไม่คิดถึงแล้วแต่จะมีหรือไม่มีฉันแต่น้ำเปล่าบอกกับจิตใจตนเองหากมันจะตายก็ตายไปอยู่ได้ก็อยู่ไปตายเหมือนกบก็นั่งตายเหมือนกบนอนตายเหมือนกบหลวงพ่อสายทองเร่งบำเพ็ญภาวนา
เดินจงกรมสลับกับอิริยาบถอื่นๆด้วยการบำเพ็ญอดอาหารจากวันที่1เข้าวันที่2ล่วงเข้าวันที่3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17จนย่างเข้าไปถึงวันที่18ร่างกายนั้นไม่ได้รับอาหารใดๆเลยมีเพียงน้ำเปล่าที่ฉันเข้าสู่กระเพาะร่างกายเท่านั้นเนื่องจากอดอาหารที่บำเพ็ญต่อเนื่องมานานทำให้ร่างกายขาดสารอาหารทำให้ร่างกายได้เกิดอาการผิดปกติแป๊บๆขึ้นภายในช่วงท้องกระเพาะอาหารที่เคยได้รับอาหารตามปกติของร่างกายแต่กลับไม่มีอาหารใดๆตกถึงท้องเลยกระเพาะจึงค่อยๆบีบรัดตัวลงด้านบนกับด้านล่างหดตัวแบนแนบสนิทกันกระเพาะบดเบียดสีกันน้ำย่อยในกระเพาะไม่มีสารหล่อเลี้ยงอาการปวดแสบเจ็บแปลบขึ้นมาส่ออาการให้หลวงพ่อสายทองรับทราบจึงได้กำหนดจิตพิจารณาภายในกายจึงได้ทราบทางจิตพบบริเวณกระเพาะอาหารนั้นได้บีบเบียดเสียดสีกันจนทำให้ทราบว่ากระเพาะนั้นมีแผลเกิดขึ้นหลวงพ่อสายทองจึงคิดหาวิธีการที่จะหาของไปหล่อเลี้ยงกระเพาะพิจารณาแล้วก็ไม่มีครั้นว่าจะเลิกอดอาหารเสียกลางคันยิ่งเป็นการหยุดกระทำไม่ได้เพราะจะเป็นการผิดสัจจะต่อตนเองที่ได้ตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่าจะอดอาหาร45วันครั้นจะเสียสัจจะกับตนเองก็ขอให้ตายเสียดีกว่าที่จะอยู่ด้วยการเป็นคนลวงโลกความปรุงแต่งในจิตเกิดขึ้นเพราะยังไม่เข้าใจในการแก้ไขด้วยการภาวนาจิตถามตนเองเราชอบอาหารอะไรชอบส้มตำมะละกอจิตนั้นตอบให้ตนเองรับรู้มันจะหามาจากที่ไหนล่ะมันชั้นไม่ได้มันไม่มีจิตถามตนเองหรือมึงชอบลาบหมูลาบวัวจิตปรุงแต่งขึ้นเพราะความหิวถ้าอย่างนั้นมึงกำหนดเป็นหมูเป็นวัวขึ้นมาแล้วฆ่าเสียแล้วนำมาทำเป็นอาหารกินสิจิตโต้ตอบตนเองเอ้าเราเป็นพระจะไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตได้อย่างไรแม้เพียงคิดก็เป็นเจตนาที่เป็นบาปข้อปาณาติปาจิตหนึ่งปรุงแต่งจิตหนึ่งกำลาบหาวิธีป้องกันทั้งจินตนาการไปต่างๆส่วนที่ปรุงแต่งก็ยังคงหาวิธีการที่จะหาอาหารมาฉันส่วนจิตปรามก็ใช้ปัญญาสอนอบรมอยู่อย่างนั้นแก้ไขกันไปต่างๆนานาตามเหตุปัจจัยที่จิตแสวงหาจิตรับรู้ถึงความเป็นไปของร่างกายที่มีอาการเจ็บแสบปวดเป็นระยะหลวงพ่อสายทองจึงได้บอกกับตนเองในครั้งนี้ถึงคราวตายแล้วถึงอย่างไรก็ตายแต่จะเสียดายทำไมตายก็ตายเราก็ได้บวชแล้วตายในคณะบวชจะเสียดายทำไมทุกข์ก็อยู่กับเราหลวงพ่อสายทองถามตนเองจะทำอย่างไรต่อไปหนอจะเข้าโรงพยาบาลก็ตายไม่เข้าโรงพยาบาลก็ตายไปหาหมอไหมจิตผู้รู้บอกความจริงแห่งสัจธรรมไปหาก็ตายไม่ไปก็ตายเสียดายเจ้าของไหมจิตที่เข้มแข็งบอกตนเองไม่เสียดายคิดถึงพี่คิดถึงน้องไหมจิตตอบให้รู้ไม่คิดถึงพ่อคิดถึงแม่เราไหมจิตบอกให้รู้ไม่ถ้าไม่คิดถึงก็เตรียมตัวตายได้เลยถ้าตายวันนี้พรุ่งนี้ก็เผาหลวงพ่อสายทองถามจิตของตนเองเพื่อถามหาความแน่ใจกับสิ่งที่จะเกิดกับตนเองจิตจึงได้มาพิจารณาบำเพ็ญภาวนาตัดสินใจตายคืนนี้หากเราจะตายเราก็พร้อมตายเพราะเราได้อยู่ในสมณเพศแล้วจิตไม่มีความห่วงหาอะไรในร่างกายสังขารตายคือตายเป็นอันจบสิ้นในเพศพรหมจรรย์อย่างน่าสรรเสริญหากมีปัญญาทำจริงย่อมสามารถเอาตัวเองรอดพ้นความตายแน่นอนจิตหลวงพ่อสายทองสอนตนเมื่อตัดสินใจดังนั้นจึงได้เข้าที่เพื่อเตรียมตัวตายความเจ็บปวดทรมานมากขึ้นจากทุกขเวทนาจากอวัยวะภายในร่างกายที่เกิดขึ้นร่างกายอ่อนล้าจากการอดอาหารมานานวันจากนั้นจึงได้เตรียมความพร้อมสู่ความตายได้จัดเตรียมอัฐบริขาร8มีบาทสบงจีวรสังคติเป็นต้นเตรียมไว้สมบูรณ์เรียบร้อยเวลาจวนค่ำหลวงพ่อสายทองบำเพ็ญภาวนาสู้กับทุกขเวทนาโดยจัดการวางท่าร่างกายในท่านอนเนื่องจากจะส่งกายในท่านอนนั้นก็ไม่สามารถส่งกายอยู่ได้จำต้องนอนตะแคงส่วนข้างกายนั้นมีอัฐบริขาร8ได้เตรียมมาไว้อยู่ใกล้ๆเวลานั้นเป็นเวลา6 โมงเย็นเวทนาความปวดทรมานจากอวัยวะภายในร่างกายได้ประทุสุมประดังเข้ามาเล่นงานหลวงพ่อสายทองดุจพลังคลื่นทะเลพัดกระหน่ำชายหาดไม่ขาดระยะความทุกข์ปวดทรมานอาการของคนใกล้ตายเป็นอย่างไรหลวงพ่อสายทองจึงพอเข้าใจในครั้งนี้สิ่งใดมันจะแตกมันจะดับก็ปล่อยมันไปแต่จิตเราจะไม่ขาดสติครั้นจะนั่งภาวนาก็นั่งไม่ได้เพราะเวทนาครั้งนี้หนักมาก
จึงได้กำหนดจิตพิจารณาถึงเมื่อครั้งที่สามารถบำเพ็ญพิจารณาถึงการเกิดทุกข์ดับในทางจงกรมครั้งที่ผ่านมานั้นจิตจึงมีกำลังใจเวทนาที่มันเกิดนี้ไม่ต้องหวั่นไหวไม่ต้องกลัวผู้รู้สอนจิตบอกตนเองคืนนี้แหละที่เราจะพิสูจน์ตนเองจะเป็นอย่างไรก็เป็นหากร่างกายนี้ไม่แตกดับไปทั้งหมดเราก็จะไม่กำหนดจิตออกจากกายเด็ดขาดร่างกายไม่ได้ส่งน้ำในวันนี้ทางฝ่ายหลวงปู่ทองอินคอตปุญโญก็คอยสังเกตดูหลวงพ่อสายทองเป็นระยะตกคืนนั้นหลวงพ่อสายทองกำชับบอกตนเองตายเราก็ไม่กลัวคอยดูสิ่งใดที่มันจะตายก่อนตายหลังเราจะคอยดูมันขณะนั้นจิตมิได้ออกนอกกายร่างกายนอนแน่นิ่งไม่ไหวติงเหมือนอยู่ในโรงแคบๆแม้กระนั้นยังมีสติรู้ในการนอนสู้กับเวทนาร่างกายเริ่มหายใจไม่ออกแม้จะส่งจิตไปที่ใดกลับมีอาการอึดอัดแน่นไปไม่ได้จิตบอกตนเองตายแน่นอนแล้วเราคราวนี้หลวงพ่อสายทองได้มาพิจารณาถึงความแตกดับของขันธ์ร่างกายสิ่งเหล่านี้หากแตกดับสลายไปสิ่งใดในร่างกายส่วนใดจะไปเป็นธาตุดินน้ำลมไฟจิตสามารถเข้าใจได้แจ่มชัดเจนกำหนดจิตดูอย่างทราบทั่วสะพังกายหลวงพ่อสายทองจึงบอกตนเองหากลมในกายเราดับหมดลงหนุนเราจึงจะเรียกจิตออกจากร่างจิตพิจารณาอวัยวะต่างๆในร่างกายจะแตกจะดับไปอย่างไรกำหนดดูก็ไม่มีทางไปพิจารณาเพ่งดูกายตั้งแต่เย็นจนถึงสว่างเพ่งดูในร่างกายลมในธาตุขันธ์นั้นดับไปก่อนแต่จิตยังมีสติจะไปโรงพยาบาลก็ตายไม่ไปก็ตายหลวงพ่อสายทองย้ำบอกตนเองมันคงปฐมพยาบาลก็ไม่ได้นอกจากตัดเป็นตัดตายลงเราจะเอาสิ่งใดปฐมพยาบาลถ้าหากธรรมโอสถเยียวยาไม่ได้ก็คือตายอย่างเดียวขณะนั้นเองได้มีผู้รู้แสดงเสียงสอนจิตให้ทราบแผลอยู่ที่ใดให้เอาจิตไปไว้ที่นั่นจิตกำชับตัวเองแผลอยู่ที่กระเพาะให้เอาใจไปไว้ที่กระเพาะใจบังคับจิตด้วยสติรู้จิตจดจ่อในกระเพาะอาหารที่มองเห็นเด่นชัดในร่างกายพบว่ามีขนาดแผลยาว2 นิ้วจิตเพ่งดูอยู่อย่างนั้นเห็นกายชัดทางจิตแล้วมันจะเหลือหรือสภาพเช่นเราเนี่ยตายก็ตายเร็วกว่าเขาปฏิบัติก็แปลกกว่าเขาบวชก็ยังไม่ได้ถึง2 พรรษาเลยในจิตของหลวงพ่อสายทองนั้นกลับไม่มีความหวั่นวิตกกลัวตายใดๆจิตควรสอนตนเองตายก็ตายซะสิจนการเวลาผ่านมาตั้งแต่ช่วงเวลา6 ทุ่มล่วงเข้าเวลาตี 3ทุกทรมานมากจนเหงื่อออกเปียกหมดทั้งตัวมีลักษณะเป็นหยดปั๊บออกจากร่างกายหรือภาษาพระกรรมฐานเรียกว่าเหงื่อยางตายออกเวลาที่ต่อสู้อยู่นั้นมันทุกข์มากเจ็บปวดมากผิดกันกับทุกขเวทนาที่เคยผ่านมาฉะนั้นครูบาอาจารย์ท่านจึงได้ตั้งชื่อนี้เอาว่าทุกขเวทนาใหญ่ซึ่งไม่มีในตำราท่านว่ามันทุกข์มากจนเหงื่อภาษาอีสานเรียกกันว่ายางตายออกเปียกหมดทั้งตัวท่านเล่าว่าเวลายกมือขึ้นดูยางตายจะหยดปั๊บตามนิ้วมือมันทุกข์มากขนาดนั้นแต่ปรากฏว่าหากท่านใดผ่านไปได้จิตสงบลงรวมผิดปกติเป็นอัศจรรย์จึงทำให้ท่านมีกำลังใจในการปฏิบัติมากจิตมันเปลี่ยนไปคนละอย่างกับสมัยที่ยังสู้มันไม่ได้คือว่าเวลานั่งทุกขเวทนาทำท่าจะเกิดขึ้นจึงเกิดความดีใจแต่เมื่อเรารู้จักกันแล้วก็ไม่เกิดขึ้นจะเกิดขึ้นก็ธรรมดาไม่ใช่ทุกขเวทนาใหญ่แบบนั้นคราวที่สติปัญญามันกล้าจริงๆพิจารณาอะไรเรื่องที่ใจติดข้องหรือสงสัยนั้นแวบเดียวเท่านั้นมันหายสงสัยมันขาดไปตกไปใจจริงเพลินในการพิจารณาแล้วค้นหาเรื่องที่ใจยังคิดยังสงสัยเมื่อเจอแล้วพิจารณาเข้าไปมันขาดไปตกไปจึงทำให้เพลินในการพิจารณาต่อไปจิตก็ไหลเป็นน้ำซับน้ำซึมคือไม่มีเผลอเลยเว้นเสียแต่หลับก่อนจะหลับพิจารณาอะไรเมื่อตื่นขึ้นก็จะจับพิจารณาต่อได้เลยมันไม่ติดกับอะไรเหมือนกับทิ้งเมล็ดงาใส่ปลายเข็มท่านว่ามันไม่ติดซึ่งแต่ก่อนที่ยังมีกิเลสละเอียดอยู่มันก็รู้เมื่อมันหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วที่จะละที่จะบำเพ็ญจะไม่ให้รู้ได้อย่างไรท่านว่ามันรู้แต่สมมติทั่วไปของโลกนั้นที่ใช้กันก็ใช้ไปธรรมดาบางคนอาจจะว่าครูบาอาจารย์ที่ท่านบำเพ็ญอย่างนี้แล้วทำไมจึงดุและดุเก่งด้วยสิ่งนั้นมันเป็นพลังของธรรมมันไม่ใช่กิเลสหลวงพ่อสายทองจึงได้กำหนดจิตดูร่างกายมาตั้งแต่ปลายเท้าพิจารณาเห็นลมเริ่มค่อยๆดับลงกายแน่นิ่งเหมือนท่อนไม้ท่อนฟืนจิตจึงวางลงค่อยๆดับวางลงจากปลายเท้าทั้งสองไล่เข้ามาจนถึงหัวเข่าทั้ง2 ข้างจนลามดับลงมาถึงเอวส่วนปลายมือเลือดลมค่อยๆหยุดนิ่ง
ไล่เข้ามาสู่หัวใจมองดูแล้วส่วนแขนทั้งสองและเท้าทั้งสองดำคล้ำที่ภาษาชาวบ้านเรียกว่าตีนกาดมือเท้ากาดแล้วจิตจึงได้ไปเพ่งพิจารณาที่บริเวณศีรษะจิตเพ่งมองเห็นธาตุที่บริเวณศีรษะไล่ลามเข้ามามองดูเห็นดำทะมึนคล้ายเป็นท่อนไม้ท่อนฟืนเข้าลามลงสู่ลำคอหัวไหล่จิตหดตัวเข้ามาเตรียมพร้อมที่จะสละออกจากร่างกายจิตหดตัวเข้ามาเป็นดวงเล็กเพียงแสงหิ่งห้อยใจค่อยๆหดตัวมาหยั่งอยู่บริเวณกระเพาะอาหารใจหดมาหยุดอยู่ที่บาดแผลอยู่ชั่วขณะหนึ่งแสงจิตค่อยๆริบหรี่จะดับไม่ดับกระพริบแปลบๆขณะนั้นหลวงพ่อสายทองได้ยินเสียงดังนั่นหวั่นไหวขึ้นปานภูเขาถล่มทลายสะท้านสะเทือนเลื่อนลั่นไปหมดก้องอยู่ในรูหูสภาวะจิตรับรู้ถึงอาการที่เกิดขึ้นเหมือนเส้นลวดสลิงใหญ่ขาดออกจากกันเสียงดังสนั่นหลวงพ่อสายทองรับรู้ถึงกับสะดุ้งโหยความเจ็บความปวดจึงค่อยๆปล่อยวางทุกข์ดับวางลงลมในกายดับพรึบร่างกายนิ่งไม่ไหวสิ่งใดๆจิตจึงค่อยๆเคลื่อนออกจากร่างกายจิตขึ้นมาลอยเด่นอยู่อย่างนั้นธาตุในร่างกายส่วนต่างๆดับลงขณะนั้นเป็นเวลาตี 3 กว่าใกล้รุ่งแจ้งพลันจิตได้รับฟังถึงเสียงอีเอ็กจิตหลวงพ่อถามตนเองอ้าวถ้าว่าตายแล้วเนี่ยทำไมถึงยังได้ยินเสียงทุกดับลงจิตลอยเด่นกลางอากาศจิตเคลื่อนออกมาได้รับรู้สิ่งรอบๆกายจากนั้นจิตจึงหดตัวเข้าไปในร่างกายดังเดิมประสาทส่วนต่างๆของร่างกายค่อยทำหน้าที่ตามปกติหูได้ยินเสียงตารับแสงได้อวัยวะแขนขาส่วนต่างๆเริ่มขยับทำงานได้ตามปกติไม่แข็งแน่นิ่งเป็นเหมือนท่อนไม้ท่อนฟืนกำหนดพิจารณาดูร่างกายตนเองแล้วมาจับใบหูจับแขนจับขาก็รู้สึกตัวดีเป็นปกติทุกอย่างโอ้นี่เราไม่เป็นอะไรแล้วนี่เราไม่ตายแล้วนี่จึงได้ทราบว่าไม่ได้ตายแต่อย่างใดจิตกำหนดดูแผลก็ปรากฏว่าหายไปอย่างอัศจรรย์ตั้งคำถามตนเองทำไมจึงเป็นอย่างนี้แผลอยู่ในกระเพาะก็ไม่เป็นอะไรไม่เจ็บไม่ปวดมันหายด้วยสาเหตุใดจิตหลวงพ่อสายทองถามตนเองและตอบตนเองนี่ที่เราหายจากอาการเจ็บปวดในร่างกายเช่นนี้เป็นเพราะธรรมโอสถของพระพุทธเจ้านี่เองเพราะเราไม่มีสิ่งใดรักษานอกจากใจรักษาจิตรักษาธรรมรักษาช่วงเวลานั้นจิตหลวงพ่อสายทองจึงได้ถอนจิตขึ้นมาในเวลาตี 4 นลบอกกับตนเองโรคนี้เราเป็นไม่ตายแล้วหรือจิตหลวงพ่อสายทองถอนออกจากพิจารณากายกระเพาะอาหารที่เป็นแผลยาวก็ได้หายดีขึ้นด้วยอำนาจธรรมทุกขเวทนาดับสนิทอาการเจ็บปวดทางร่างกายที่กระเพาะอาหารได้หายสนิทโดยไม่ได้ฉันยาแม้แต่เม็ดเดียวจากนั้นจึงพยุงกายลุกขึ้นมานั่งแล้วลงไปเดินเข้าสู่ทางจงกรมเดินจงกรมกลับไปกลับมาเช่นนั้นถึงเวลา 10 โมงเช้าร่างกายรับรู้ความรู้สึกว่าบริเวณกระเพาะอาหารเกิดความเสี่ยวก่อตัวขึ้นมาแปลบๆหลวงพ่อสายทองจึงเข้าใจว่าแผลที่กระเพาะอาหารยังไม่หายสนิทจึงกลับเข้ามานั่งสมาธิภาวนาประสานเหยื่อเซลล์ส่วนต่างๆของร่างกายเข้ามาจากนั้นก็ออกไปบำเพ็ญสมณธรรมตามปกติยารักษาโรคใดๆก็ไม่ได้ฉันเข้าร่างกายหลวงพ่อสายทองยังคงปฏิบัติสมณแห่งความเพียรอดอาหารต่อไปเข้าวันที่ 19 อดอาหารทั้งวันต่อจนย่างเข้าวันที่ 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30การบำเพ็ญภาวนาเดินจงกรมนั่งสมาธิยังคงดำเนินต่อเนื่องอยู่ในสภาวะธรรมอริยมรรคต่อไปบำเพ็ญภาวนาอยู่อย่างนั้นจนข้ามวันที่ 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41การบำเพ็ญทรมานกายเร่งจิตสู่ความเพียรพร้อมการพิจารณาสภาวธรรมอริยมรรควัฏที่ดำเนินจนเกิดอริยผลพิจารณาสังโยชน์ธรรมะประการต่างๆยังคงต่อเนื่องควบคู่ไปกับการอดอาหารเข้าวันที่ 42 43 44จนถึงวันสุดท้ายในการอดอาหารที่ตั้งจิตไว้จนถึงวันที่ 45รุ่งขึ้นเป็นวันที่พ้นกำหนดการบำเพ็ญอดอาหารหลวงพ่อสายทองจึงได้ออกมาบิณฑบาตเพื่อหาอาหารมาชั้นหล่อเลี้ยงร่างกายวันนั้นผู้คนต่างพากันออกมาใส่บาตรกันเป็นจำนวนมากทั้งหญิงชายลูกเล็กเด็กแดงชายหนุ่มหญิงสาวพากันมามาก
หลวงพ่อสายทองกำหนดจิตอยู่แต่ในกายอย่างนั้นสายตาเพ่งมองแถวพระสงฆ์ที่เดินรับบิณฑบาตมองออกไปปรากฏว่าเห็นแต่รูปร่างพระทั้งหลายนั้นเป็นโครงกระดูกชาวบ้านที่รอใส่บาตรนั้นล้วนเต็มไปด้วยโครงกระดูกยืนรอใส่บาตรไม่มีเพศหญิงเพศชายพอชาวบ้านยื่นมือใส่อาหารลงในบาตรหลวงพ่อสายทองส่งเสียงให้รู้จึงพอแยกออกได้ว่าโครงกระดูกนั้นเป็นหญิงหรือชายสิ่งที่สายตาเห็นจิตรับรู้นั้นช่างดูน่ากลัวยิ่งแต่จิตกลับไม่ได้หวั่นไหวกลัวใดๆร่างกายที่อดอาหารมานาน45วันร่างกายสูบผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกโครงเคลงอยู่อย่างนั้นเดินออกไปบิณฑบาตญาติโยมที่ทราบข่าวได้ออกมารอใส่บาตรเมื่อเห็นรูปกายหลวงพ่อสายทองเตชะธัมโมขณะเดินออกมารับบิณฑบาตเห็นสภาพร่างกายหลวงพ่อสายทองดังนั้นต่างพากันหลั่งน้ำตาไหลคลอเบ้าตาด้วยความอนุโมทนาและสงสารเดินบิณฑบาตเซไปเซมาทรงตัวไม่ค่อยอยู่นิ่งเหมือนปกติร่างกายมีความรู้สึกว่าเบาเหมือนกับว่าไม่มีร่างกายรู้สึกเบาหวิวดุจใบไม้ต้องสายลมแม่ออกผู้หญิงเห็นสภาพกายท่านมีเพียงหนังหุ้มกระดูกจึงเรียนถามท่านอดอาหารนานขนาดนี้ทำไมข้าวก็ยังมีให้ฉันเพียงพออยู่ท่านอดไปทำไมชาวบ้านไม่เข้าใจในเรื่องของหลวงพ่อสายทองที่เร่งบำเพ็ญภาวนาจึงไม่ใส่ใจที่จะอธิบายใดๆให้ทราบบิณฑบาตได้อาหารมาพอประมาณการฉันอาหารครั้งแรกในรอบ45วันครั้งนี้ของหลวงพ่อสายทองกลับไม่สามารถฉันอาหารได้มากเนื่องเพราะร่างกายกระเพาะอาหารยังปรับธาตุขันธ์ในร่างกายไม่ได้จำเป็นต้องฉันอาหารอ่อนๆฉันเพียงให้ร่างกายทรงตัวอยู่ได้สภาวะจิตแห่งทุกข์ในจิตจึงดับลงที่ใจวางทุกข์อุปาทานขันธ์ 5. วางความยึดมั่นถือมั่นในสังขารลงได้สนิทจิตดับทุกข์วางลงได้เป็นอัตโนมัติกายกับจิตแยกออกจากกันได้ชัดเจนรูปเวทนาสัญญาสังขารจิตธรรมหลวงพ่อสายทองสามารถแยกแยะพิจารณาลงได้อย่างเด่นชัดเจนสภาวะธรรมต่างๆที่เคยหลงที่ไม่เข้าใจก็สามารถเข้าใจในเรื่องรูปดับนามดับได้อย่างดีในการสู้ตายในครั้งนี้การบำเพ็ญเพียรภาวนาอดอาหารที่ล่วงเลยนานถึงเดือนครึ่งคือ45วันประกอบการพิจารณาแห่งธาตุขันธ์จิตภูมิธรรมแห่งความเป็นอริยะครองอยู่ในกายสมณะจิตแสดงให้รู้ถึงสภาวะจิตที่บรรลุถึงภูมิธรรมแห่งพระอริยะปรากฏขึ้นในจิตแล้วในช่วงเข้าพรรษาที่2หลวงพ่อสายทองพิจารณารู้แจ้งในวิปัสสนาญาณพิจารณาการจนแจ้งชัดปัญญาตัดละสักกายทิฏฐิขาดสะบั้นจากจิตจนหมดพิจารณาถึงสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นกับจิตจึงทราบว่าภูมิธรรมแห่งพระอริยเจ้าโสดาปัตติผลสำเร็จเกิดขึ้นกับจิตตนเป็นที่แน่ชัดแล้วการบำเพ็ญทางกายและตัดขาดในความห่วงใยในกายช่างเป็นการบำเพ็ญที่แทบเป็นแทบตายจริงๆต้องสละกายเพื่อการที่เราสามารถรักษาครอบครองธรรมของพระพุทธเจ้าไว้ได้นั้นมันเป็นสิ่งที่ยากเย็นเสียจริงต่อมาทางครูบาอาจารย์จึงออกมารับรองเพิ่มเติมนี่แหละคือผลของการฝึกจิตใจให้เป็นเพชรเป็นพลอยนับตั้งแต่มาอยู่พำนักปฏิบัติธรรมกับท่านหลวงปู่ทองอินทรามีการบำเพ็ญด้วยวิริยะอย่างต่อเนื่องจิตเกิดความสว่างแจ่มแจ้งไปหมดจนหลวงพ่อสายทองเกิดความภาคภูมิใจในการปฏิบัติธรรมเกิดปัญญารู้แจ้งแทงตลอดในธรรมเชื่อมั่นโดยไม่มีความสงสัยในธรรมต่างๆของพระพุทธองค์ที่ได้ทรงตรัสรู้ไว้นับตั้งแต่โบชมาได้พรรณษาที่2มั่นใจในมรรคผลนิพพานมีแท้จริงแน่ 100% จึงได้นึกลำพันกับตนว่าโอ้รู้ว่าเป็นอย่างนี้ทำไมไม่มาบวชตั้งแต่เป็นหนุ่มหนอถ้ารู้จักอย่างนี้น่าจะบวชตั้งแต่ออกโรงเรียนโน้นการบำเพ็ญทำความเพียรสมาธิภาวนาของท่านหลวงพ่อสายทองส่วนมากจะอยู่ในอิริยาบถเดินจงกรมสลับการนั่งสมาธิบางวันภาวนาไปจนถึงเวลารุ่งสว่างเช่นนี้เป็นประจำครั้นถึงยามเช้าก็ออกไปทำกิจวัตรของพระภิกษุตามปกติจิตอัศจรรย์ได้บังเกิดขึ้นแก่หลวงพ่อสายทองกระแสจิตที่มีอำนาจพลังเกิดความโลดโผนโจรทยานครั้นภาวนาไปจนจิตสงบเกิดนิมิตขึ้นมาหลวงพ่อสายทองก็จะเพ่งจิตไปตามนิมิตนั้นส่งจิตที่มีสติรู้ออกนอกกายเป็นประจำแทบทุกครั้งที่หลวงพ่อสายทองบำเพ็ญภาวนาไปจนจิตสงบเจ้ากรรมนายเวรนับตั้งแต่สมัยที่หลวงพ่อสายทองยังมิได้อุปสมบทยังติดตามอยู่มิได้ลดละคือเจ้าวัวตัวงามที่ไม่เคยมีความผิดแต่กลับถูกนำมาฆ่าเลี้ยงผู้คนในงานวันบวชเมื่ออายุครบ20ปีที่เป็นการบวชตามประเพณีเมื่อหลายสิบปีที่ล่วงผ่านมา
ในการภาวนาในคราวนี้หลวงพ่อสายทองได้นิมิตรู้เห็นด้วยจิตอันมีสติกำกับรู้เจ้าวัวขาวตัวงามได้มายืนขวางเบ้าตาของมันก็ค่อยๆมีแววตาที่เปลี่ยนไปเริ่มมีน้ำอุ่นๆมาอออยู่ในเย็นเบ้าตามันได้แสดงอาการกระฟัดกระเฟียดแสดงอาการแห่งความโกรธอย่างเด่นชัดเสียงลมหายใจของมันดังฟึดฟัดเตรียมที่จะวิ่งดิ่งเข้ามาเพื่อจัดขวิดคู่กรรมของตนสติสัมปชัญญะหลวงพ่อสายทองสมบูรณ์ท่านได้ทราบว่าเจ้าวัวตัวนี้มันจะเข้ามาทำร้ายเป็นแน่แท้วัวตัวนี้มันยังมีความพยาบาทอาฆาตหมาดร้ายต่อบุคคลที่เป็นเหตุทำให้มันต้องตายหลวงพ่อสายทองรับรู้จึงได้อบรมเจ้าวัวตนนั้นกล่าวถึงเหตุให้ทราบว่าไม่ได้เจตนาในครั้งนั้นเป็นด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการเพราะเป็นความประสงค์ของผู้ใหญ่ที่จัดงานให้ปลอบโลมชี้เหตุผลแต่ด้วยอารมณ์แห่งโทสะที่แรงกล้าของวัวตัวนั้นมันกลับหาได้ยอมรับในคำชี้แจงไม่มันยังคงแสดงความรู้สึกออกมาแสดงให้ทราบทางกายมันยังคงโกรธกระฝัดกระเฟียดหงุดหงิดงุนง่านๆเมื่อหลวงพ่อสายทองทราบดังนั้นจึงได้ยกเหตุแสดงผลเทศอบรมในเรื่องราวต่างๆให้เจ้าวัวผู้ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยต่อกันมาในการก่อนได้รับฟังยกเหตุแสดงผลเทศไปเทศมาเจ้าวัวตัวนั้นก็มีความรู้สึกยอมรับในเหตุผลมันจึงค่อยๆลดอารมณ์โทสะที่แรงกล้าลดลงแล้วน้อมเหตุผลที่หลวงพ่อสายทองได้เทศให้ฟังมันค่อยๆซึมซับยอมรับในเหตุผลของหลวงพ่อสายทองจิตของวัวตนนั้นคลายความโกรธจิตสงบเย็นลงฟังเหตุฟังผลจิตใจของมันเกิดความซาบซึ้งกินใจหลวงพ่อสายทองจึงได้แผ่เมตตาอุทิศบุญกุศลที่เกิดขึ้นจากการบวชในครั้งนี้ให้แก่เจ้าวัวตนนั้นไปแล้วเทศอบรมให้วัวตัวนั้นรับฟังให้รู้ให้เข้าใจในเรื่องศีลเรื่องธรรมวัวมันได้รับฟังและเข้าใจจิตของมันก็เกิดความปิติยินดีเมื่อถึงเวลาพอควรเจ้าวัวตัวนั้นมันก็ได้ขอลาไปภาพในนิมิตนั้นของหลวงพ่อสายทองก็ได้หายไปนับตั้งแต่บัดนั้นหลวงพ่อสายทองก็ไม่ได้เห็นเจ้าวัวมาหาท่านอีกเลย